วันที่ 13 กรกฎาคม 2518 นายนิวัฒน์ รุ่งสาคร ผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยามอบหมายให้นายประพันธ์ ตีบุกผารองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยานายแพทย์ชวรน อินทร์บาปนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยานายชัยวัฒน์ คลังทรัพย์ศึกษาธิการจังหวัดพระนครศรีอยุธยานางสาวรุ่งทิพย์จันทองแรงงานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพร้อมคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สังกัดสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมนำเสนอผลการดำเนินงานที่ผ่านมาของโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด To be number one ในทุนกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพันนวดีของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาณ Impact Forum เมืองทองธานีจังหวัดนนทบุรี